น้ำตกมณฑาทานเวรี่มากเลยระวังนะคะนักท่องเที่ยวระวังตกลงไปนะคะเพราะว่าน้ำค่อนข้างแบบนี้นะคะหรือน้ำแรงมากเลยอ่ะน้ำก็ไหลมณฑาทาน